RX78 F00 นี่ Gundam Factory Yokohama Display Baseสวัสดีครับผมโตโร่โคโมสึครับกับโคโมสึกันดั้มชาแนลวันนี้เนี่ยกันพาบ้านๆของเราจะพาทุกท่านมารีวิวกับกันดั้มอีกตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ต้องตกใจนะครับว่าข้างหลังหรือข้างๆเนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้ผมเองก็ต้องปรับตัวเรื่องผลกระทบจากก็ห้องทำงานของผมอันเก่าเป็นโต๊ะทานข้าวชั้นล่างตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น work from home เปลี่ยนเป็นที่สำหรับเรียนหนังสือเป็นที่เลี้ยงเด็กบ้างก็ต้องปรับตัวกันไปนะครับก็หวังว่าห้องนี้เนี่ยอาจจะคงไม่แคบเกินไปเนาะสำหรับการรีวิวกันพาแต่ไม่เป็นไรเรามาดูกันพาตัวนี้ละกันวันนี้เรามีกันพาอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นสเกล1:100ก็คือตัวนี้ครับ RX78 F00 นี่สเกล1:100คือถ้ามือใหม่กันพายอย่างผมเนี่ยมาเจอสเกล1:100เนี่ยต้องคิดว่ามันเป็น MG แน่นอนเพราะว่า1:100ผมตั้งแต่ต่อกันมาเนี่ยผมก็ไม่เคยดูหรือไม่เคยเจอสเกล1:100ที่มันเป็นตัวอื่นเลยแต่ตัวเนี้ยที่ผมจะเอามาให้ดูมันเป็นสเกล1:100ก็จริงแต่ไม่ใช่เป็น MG มันเป็น non grade นะครับนี่ก็คือตัวนี้เป็น RX78 F00 นี่เป็นGundam Factory Yokohama มันเป็นซีรีส์ของตัวของ Gundam Factory Yokohama เนาะตัวนี้เนี่ยมันจะต่างจากตัว Gundam ที่ผ่านมาของ MG หรือตัวรายผลิตการอื่นก็คือถ้าเป็น MG เนี่ยก็จะมีรายละเอียดแล้วก็ตัวของโครงในน่าจะเยอะหน่อยแต่สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็น non gradeก็คือถ้าเทียบเนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนกับ SG ที่อัตราส่วน1:144แต่ขยายสเกลมาเป็น1:100ดังนั้นเนี่ยเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของ panel line หรือชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ละเอียดหรือมากเท่ากับ MG แต่ว่าเราจะมาดูที่ว่าวันนี้ตัวนี้ข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับตัว RX78 F00 เนี่ยเป็นกันดั้มที่เขาเรียกว่าออกแบบขึ้นมาใหม่คือไม่ได้ออกแบบขึ้นมาใหม่ก็คือต้องพูดว่ามันไม่ได้เหมือนกับตัวที่ผ่านๆมาที่ทำการเอาตัวเก่ามาเปลี่ยนสีแต่ตัวนี้เขาไปดึงตัวอย่างมาจากกันดั้ม1:100ที่โยโกฮาม่านะครับที่มันมีคลิปคิดว่าหลายๆคนเคยได้ดูแล้วแหละคลิปที่กันดั้มที่อยู่ตรงแฟคทอรี่ที่มันมีด็อกแล้วก็มันสามารถขยับได้นั่นแหละครับเขาถอดตัวสีแล้วก็ตัวของแผงลายต่างๆเนี่ยมาไว้ในตัว RX78 F00 ภายในกล่องมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับมาหน้าตาฟิงเงลนี่ครับ1:100เนาะเป็นลายของ Gundam Factory Yokohama แล้วก็จะเห็นว่าถ้าเป็นหน้ากล่องเนี่ยเห็นไหมครับตัวแผงลายต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดยิบเลยนะครับนี่ก็จะมีส่วนที่เป็นเข่าขาที่พิเศษนะครับตัวจอยแล้วก็ตัว Action Base นี่ก็จะแถมมาในกล่องนี้ด้วยก็ Action Display นี้ก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่ามีอะไรกันบ้างไม่รอช้าละเรามาดูในกล่องดีกว่าอันบ็อกซิ่งกันเลยว่ามีอะไรบ้างฟ้านี่ชิ้นส่วนก็จะมีสีขาวสีแดงสีเหลืองแล้วก็เป็นตัวฟอยล์สติ๊กเกอร์เนาะคู่มือนี่มาเป็นเล่มเลยเนาะส่วนของที่เป็นข้อต่อตัวมือแล้วก็ดาบเป็นสติ๊กเกอร์ใสเป็นดีคอใสเนาะ
สีขาวจำนวนแผงก็ไม่เยอะครับถ้าเทียบกับ MG นี่ก็คือคนละแบบกันเลยเนาะจริงๆก็คือคล้ายๆ HG นั่นแหละแต่ว่าตัวใหญ่กว่าอันนี้เป็นAction Display น่าสนใจเลยเป็นเหมือนกับฐานเลยแหละแล้วก็สามารถเก็บตัวมือข้างใต้ได้อันนี้เป็นคู่มือจะเห็นว่าเป็นเล่มเลยเนาะเดี๋ยวมาดูคู่มือก่อนเป็นเล่มเลยแหละแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีพารากราฟตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะมีบอกเรื่องของเหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาให้มันเข้ากับตัว Gundam Factory Yokohama นี่แหละผมอ่านคร่าวๆนะก็ประมาณว่าหลังจากสงคราม1 ปีไปแล้วเนี่ยก็จะมีชิ้นส่วนของ Gundam ตัว IX-782 เนี่ยหายไปก็คือหายไปในอากาศนั่นแหละแล้วก็จะมีบางส่วนหล่นลงมาหรือถูกค้นพบข้างกับตัวของโยโกมาซึ่งเป็นที่ตั้งของ Gundam Factory นี่แหละแล้วก็เขาก็เลยนักวิทยาศาสตร์ก็เลยเอาชิ้นส่วนนี้แหละมาทำการวิจัยและมาต่อสร้างกันดั้มขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นตัวนี้ครับ RX-78F00 นี่แหละครับนี่คู่มือก็จะมีบอกกันดั้มด็อกก็จะเป็นกันดั้มแลบนี่ข้างในแลบเขาก็จะมีพวกกิจกรรมต่างๆคอมมูนิตี้ต่างๆที่เกี่ยวกับกันดั้มตัวคู่มือนี่ก็ใหญ่ดีเนาะเล่มมันจะใหญ่เลยแหละอ่านง่ายดูภาพแล้วก็น่าจะไม่ปวดตาเท่าไหร่นักนี่ก็จะเห็นว่าชิ้นส่วนเนี่ยก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นตัว IX-78 ด้วยก็ทำให้ต่อไม่ยากเท่าไหร่นี่ตัวของโล่เนาะตัว display base นี่ก็ที่บอกเนี่ยสามารถเก็บตัวชิ้นส่วนต่างๆไว้ข้างใต้ก็ได้นี่ปืนเนี่ยข้างๆมีโล่แล้วพอต่อมาเป็นภาพรวมเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นกันดั้มยืนด็อกกิ้งกับตัวทาวเวอร์นี่อยู่และนี่ก็เป็นไกด์ของตีคอลมาหมดละก็คู่มือสวยเลยแหละครับเดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนแล้วกันนี่ก่อนเลยครับนี่สติ๊กเกอร์ใสไม่ใช่นี่ฟับชุบอุ้ยปิ้งนี่ก็เป็นส่วนของข้อต่อนะ PC แล้วก็ Display Base
ครับ